อันนี้บ้านเสียหายนะครับหลังคาหายไปเลยครับนั่นนี่โอ้เห็นไหมครับเห็นมันยกตัวไหมโอเคนี่ครับกำลังมาครับคุณแอนเดินไหวไหมนี่สองโอเคครับผมอันนี้ให้เห็นนะทุเรียนที่ตกนี่อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็เสียไปนะครับผมเลยตัดยอดใหม่เลยครับผมออกลงต่อไว้ไม่ได้เลยนะเอ็นหาบ้านอ๋อยังไงต้องเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับครับขอบคุณครับ